ลาแสบหัวใจปานฟ้าที่อายยืนเทิงเวทีบ่เห็นเจ้าตกใจว่าอยู่สายนอสาวฟังลำคนเคยหัวนอยุ่มยามตาหวานจำทรงพี่ชายหน้าเวทีวันนัดไปเห็นแต่แม่มากำลานสาวหางเครื่องมารายงานว่าเจ้านี้บ่ขึ้นบ้านสวัสดีครับยกวงกลับป่าโรงงานบุญบ้านน้องทีบังโพคนนี้นะเวทีเหมือนปีก่อนมาไอออกมาลำอยากย้ำคำเคยสัญญาผมต้องมองหาเจ้าก็มาฟังลำนี่ไปทำงานใส่ยศมาให้หน่อยบอกข่าวนี่ไปทำงานใส่ยศมาให้หน่อยบอกข่าวเย็นลมหนาวพันษาพันพวกนี้ไปสนอยู่ใสทำไมเจ้าบ่มาฟังลำหรือไปใส่ชุดดำเที่ยวตามเพื่อชีวิตพระเอกหมอลำสาวชุดดำเพื่อนฟังบ่ติดพวกมีร่มเพื่อชีวิตหมดสิทธิ์ให้ฟ้องปัญหาออกหน้าเวทีคืนนี้ไม่มีมาลายเต้นไปรำไปจะได้หัวใจระกำหัวใจอายจวบขึ้นว่าจะสาวฟังลำไปรอสิมาช่วยรำหัวใจหมอลำช้ำตรงครับเย็นลุ่มตองเสียตายความมองมันมองกลุ่มเอาดีเย็นลุ่มตองเสียตายความมองมันมองกลุ่มเอาดีหน้าเวทีมีสาวคอยยิ้มกันจ้าแม่โบนังนำเห็นคนงามไอ้หนุ่มหมอลำอยากเฝ้ายอกแต่เต้าอยู่ดอกมาเป็นเทเป็นหึงปากคำไปหาสาวฟังลำคนคือรำบึงไปขอลำคิดถึงสาวซึ้งที่เคยฟังลำสั่งข้าไปน้ำเสียงลำร้องสั่งข้าไปน้ำเสียงลำร้องเจอทำน้องไว้กินหอดแฟนต่อว่าผู้สาวมาเที่ยวนานใจนั้นเห็นหัวคิดถึงว่าตาผสมรอยยิ้มแฟนอยากหาคนแฟนน้องก็คงไม่ได้ออกลำย้ำใดหัวใจซ้ำคิดหอดสาวฟังลำผู้เคยซึ่งครับสวัสดีพี่น้องนะครับพี่น้องบ้านโศกกาวนะครับบ้านใกล้บ้านไกลบ้านใกล้เรื่องเคียงพี่น้องชาวเพื่อนกุดดังนะครับเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับพิเศษสุดสำหรับผู้สาวหน้าดีที่นะครับคิดว่าสาวฟังลำช่วงนี้ครับพี่น้องเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเนาะนำผ้าพี่น้องนะครับพบกับหมอลำฝ่ายยิ่งของเฮ้ามือนี้นะครับคือหมอลำสุนิสาเสียงเรไรนะครับขอเสียงปรบมือสวัสดิ์จักบาทเนี่ยครับเขาออกห่วงเป็นพวงก็มาถึกใส่ลมเป็นลาวจะหากว่าเป็นลมหนาวหรือลมอย่างน้องในป่ามา
คือป่าดอกผัดแหงสาวอนาหัวใจแดงคือหอดเปล่าดอกคนไกลหรือเขามีหลายใจจนวักสายไว้ลงฟองสวัสดีค่ะลูกเดือนตุลาออกภาษาพัดมาถึงหัวใจสาวหน้าคนเงาเป้าคิดถึงคนนักคนไกลลมพัดเพลงสะเทือนไปหมดหัวใจผู้เฒ่าคนเคยบอกไว้ลมแบบนี้เดินสายลงสายยังโน้สายลงเมื่อปีนี้กระแสลมพัดมาทีด้วยดีคนคอยไม่ว่าจำทำไมสัญญาใจให้ไว้ก่อนลาไปอยู่เมืองนานแล้วนะมาดังสัญญาใจโทรหาไอ้สายบ่บังจักเถื่อโทรหาไอ้สายบ่บังจักเถื่อโปรดเอาเรือเพื่ออย่าเก็บใส่ตู้ตะพุดว่าเอาทับไหนเบาว่าเขากองพวกเหลืองที่ของใครเมืองไปอยู่หน้ากับเราสายลงตรงที่เตือนใจว่าหมดแล้วนะฮอดย้ำแล้วนะแต่ตัวไอ้บอกคืนเมื่อวันซื่นน้องตื่นคำคนซาว่าไปพ่อนาอยู่หน้าบิ๊กซีมอเตอร์ไซค์ซ้อนผู้สาวหน้าตาดีหยอกกันอยู่ที่น้องฟังแล้วสะเทือนใจโทรหาไอ้โทรเท่านั้นก็บ่ตีเห็นมือเธอปิดน้องเห็นคิดพูดบายมีคนเขาบอกว่ามือถือรุนคนหลายใจบอกคอยรับสายแต่ว่าไม่โทรมาดูที่แท้กับสัญญาไอ้เปลี่ยนดูที่แท้กับสัญญาไอ้เปลี่ยนสายลมเย็นมันคงจะบอกว่าเป็นน้องเปลี่ยนทางสายลมกลางเมื่อออกพรรษามันลมภาษาว่าไอ้มีแฟนมาบอกน้องผู้คอยอยู่นาให้เล็กไม้สาคงมาบ่ได้สายลมมาภาษาคนหลายใจคนว่างใจจนน้องมีน้ำตาสัญญาหักเราคงลงสัญญาหักเราคงลงฟังเสียงลมตึงคนสาอยากให้ไอ้บ้านยืนกันไกลสักเมื่อได้บ่น้องสักรอบหน้าเธอจะอยู่หรือไม่จะทิ้งจากฟ้าไอ้ยาบ้าใครลงตาได้สาคนหลายใจอยากให้บ้าสาคนหลายใจอยากบ้านป้ากับปูแม่มางามแท้แม่ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือสวดๆนี่ ขอบคุณไปทางไฟคณะเจ้าภาพของเขาเนาะเจ้าภาพอยู่ใส่เจ้าภาพขอเสียงเจ้าภาพหน่อยโอ้อยู่ทางพุ่นบ่ก็คือบ้านนางไปนางอยู่ไก่แถวเนาะนี่เนาะว่ามานั่งอยู่เดือนหนาหันมองหน้าหันก็อย่าจงไปหลายแล้วเด้อมันที่มีมองแลนยับเข้ามาหน้าทั้งหน้าจักหน่อยเมื่อนี้กันผู้ใดหน้าตาดีนั่งหน้าทั้งหน้าผู้ใดหน้าตาบ่ดีกลับไปนั่งทางหลังเดี๋ยวเนี่ยยับเข้ามาทางหน้าจักหน่อยพ่อหมอลำเห็นหน้าแจ้งเนี่ยมันน้อยเห็นมากระไดไปเอาเงินหมอยแค่นั่นเอาโอ้ยเปลี่ยนได้น้องมือดีเนาะอย่าฝ่าวนอกก้อนหมอลำเด้อแม่เด้อถ้าเศร้าพร้อมกันเฮาหมอลำลงหันจังเมียบานจังนอกโอ้นี่แหละคนจะได้มาสิ่งทักสิ่งแน่แท้กูละทายางกระเป๋าคนของไงเอาโหลดไว้ขอบคุณนะครับไปทางฝ่ายคณะเจ้าภาพของเฮาก็ดีนะครับพี่น้องผู้มาฟังร้องฟังล่ำก็ดีทางฝ่ายแม่ครัวก็ดีนะครับแนวกินบ่ได้ขาดตกบกพร่องหยังจากจางจากแนวมิตรแนวแซ่บนะครับเพื่อนก้อนไก่มือชิบนิ้วผู้ขาหมอลำมาพี่นั่นหน่อยดาวเหนือนะครับกับลงแถบตักมิดมอแค้นแป้นหมอลำนะครับปื้ดสุกุสุคน
ผู้มานั่งเป็นกำลังแรงอกแรงใจให้แกมาลองมาล่ำมือนี้เพราะฉะนั้นแล้วถือว่ามาเทือแรกแหกหมันในยางเก่าสาวขาเขามาในบ้านโศกเก่าของเฮามือนี้ตำบลเลิ่งแฝกอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามถือว่าเป็นเทือแรกช่วงแรกแหกหมันบ่หลายใหญ่ห่างขออนุญาตใบอ้อย่อคู่เป็นลักกันธรรมดาของมาลองมาล่ำสกอนเด้อพี่น้องเด้อโอละโนเอาละนี่จังหวะสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังแล้วฮานี่ว่ากุสันทุโกนาคามโนกัสสะโปโกตโมแล้วว่าสีอริยเมตตายุล้วนจะนอพุทโธจงมาปกมาบังสาธุหรือคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ถึงคุณศิลคุณท่านอยู่ในวัดในว่าให้เดิมไม่ให้มาปลูกมาคุ้มไม่มาคุ้มมาบังให้มาตังมาเลื่อมในวันอุลโนนอกุนเอาละฮานี่จังหวัดสาธุหรือกาโกนมน้ำนิ้วถวายบาทบังกุมก็ให้สมใจในผู้ที่มาลำลองก็ให้เสียงของข้าได้ยินไก่ไปตัวไปอินอุปาลิงเลี่ยมปัวลุงสาธุหรือขอให้คุณนูเจ้าครูว่าผู้สอนสั่งขอให้มาเลื่อมตั้งละตัวข้าบุญล้ำและนำตั้งพอได้ทำยาพาดสาธุดื้อก็รักปัดเจ้าบุริงเลี่ยมพอละมองละสะบองของข้าจะเวไว้ไรเรียนอย่างนั้นละเหมือนนาทีเมียนผู้ใดดูเรียนอยู่สาธุดื้อลำอยู่วัดกายให้เป็นกรรมลำในทำกายให้เป็นบาแผ่มาหุ้มละปัญญาไว้ใส่ซองละจะเด้อคนเลยให้สมองถูกขาดปัญญาตาเสียเปลี่ยนไปได้ยินเป็นลำกับนั้นลำหนักเอวสาธุดื้อก็ให้กินหนอบดอกกระปองเต่าชูชีวังก็ละความเย็นมันกุนพระตั้งตังยำมาเทียมอยู่กายนี้เวียนทางไกลขอให้ได้สมดังใจปองขอให้ได้สมดังใจปองให้สมองข้าอะไรสมองข้าอะไรผู้เดินป่าประตูกินยาได้มีค่าของผู้แนวอะไรจัดจังยังเดิมเมียจังใดกันได้ผู้ใดเลี้ยวว่าถอยทางหัวคินกันยันออกไปต่อยต่ำเกินคนให้เดิมเมียละมาสูงกว่าเขาผู้ที่มาลำลองละสมองของข้ากระใบผ่านมาเรียนบนเดิมเมียควรในเรียนดงแต่ผู้คงควรกระบอกผ่านนับแต่ด้านผู้กันในแข่งทางใดนับแต่ด้านผู้กันแข่งทางใดบ่อนั้นเดิมมีเกินบ่อนั้นเลี้ยงกันลำลองลาพระคุณนุ่งจะผู้เทียมไก่ยาได้ห่างก้อยมาเรียมตั้งโตกับผู้ลำเอาหันนี้กะจังสันลาเอาหันนี้กะจังสันลามือนี่เป็นวันเต้าเอาบุญคุณขวาคุณมาโซ่างแน่นเต็มกว้างกว่าสนามคนเลยมาจังนำห้องโกโซนได้คุณของผมผู้ที่ลำวันนี่บ่ลำดีจะมาแล้วพวกคนเซลเรียนลารอคอยฟังเต้ามือคอยจองใส่บุญว่าจังผมแม่นได้แล้วเท่าแก่กะดีใจแม่นไผ่ดีกะยินยิงยกรถไปหาดึงเสียได้มาคนโกพวกโคลำสำมวนผมควันเด้อพี่น้องมาแล้วจือเอาฟังคักคาเด้อบวกเต่ามืออื่นเสียนใดสิเด้อพ่อเสียใจพังลำผู้ที่ฟังลำหน่อยไฟได้ฟังลำก่อย10 ปีก็บ่เปิดบุญเด้อแม่บุญจะเกิดจังพอเห็นก่อยแค่ไหนามผู้มาฟังยุ่นนี่ใครเนี่ยบุญหลายผมนั้นเด้อละมากินเสียได้ผู้บ่เห็นรอดคุณบ่ได้ยินหรอกคำเบาอีกจากน้อยตายตัวมูเจ้ากลับขึ้นเมื่อเพียละผู้เจ้าเฮียนก็ให้พอเห็นสู่คน
เรียนโนแล้วมาพบมาพ่อหลวงพ่อแม่บุญตาลาจะมังฟังสาธุทีเดียวปีนี้เดือนลันที่ลาผู้ปีลาคังฟังกันจะได้ปากกินบึงเด้อบึงยากเต้าสันหันหน้าฟ้าฝนทนถูกสันแดดกันเผาหัวทนเด้อหัวเสียวโตลาผู้แลนซ้ำปานมาพากันไปหากาเยี่ยวขึ้นเบื่อนคำนี่ล่ะพ่ออยากได้ผมมาลำล่ะพ่อรู้พองไว้เอาเงินจังพองขอจนตาสวดแม่นมอรออดจนเบิดเรียนแล้วออกตื่นลุงออกจนยึดพอแห้งจังได้ลงคำบาทนี่สมใจเจ้าละนอนอะไรข้างอย่างละกะบักก่อนได้บ่รำไม่บ่กินทุกสิ่งได้มาไปเบิดให้คนนี้เรื่องนั้นเป็นทนอาบาลำวันนี้ผู้ใดดีละพ่อเป็นนี่ตึงกะสาตายาพอเอาละนอนนี่สิดีให้จำได้เอาละนานนี่สิดีให้สำได้เอาละถือว่าเป็นเทียแรกแหกมานะผู้ขาหมอลำมาพี่นั้นหน่อยเราเหนือเมื่อนี้ได้มาซอยการซอยงานในรูปแบบหมอลำก่อนประยุกต์บ่มีหยังมาฝากพี่ตอนน้องนอกจากเสียงลำนอกจากเสียงแคนค่อยๆฟังไปเด้อแม่เด้อเอาละเพราะฉะนั้นแล้วยกที่แรกแหกที่มานะถือว่าไหวอ้อโยกคู่เป็นหลักการธรรมดาของหมอลองหมอลำกูหมอลำก่อนขึ้นหันสูงลงหันต่ำต้องระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์คุณมีดอนมารดาผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่หมอลองหมอลำธรรมดาคำโบราณเพื่อนว่าเจียมผีเท่าเจียมเจ้ายืนอย่าเป้าบืนตัวเป็นก้นผู้น้อยกันสีโศกสีต้อยต้องมีครูมีบาต้องกราบไปเบาหาเถิดทูลมันจังแม่ละธรรมดาดอกแม่ลูกเต่าลืมคุณพ่อลืมคุณแม่เพื่อนว่ามันบ่ดีลูกศิษย์ลืมคุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูกเหตุหน้าก็ต้องเบิ่งเข้าปูปามีหน่อยมีหลายคนดีไปใส่กะว่าตายดอกน้องแม่คนดีไปใส่กะเบื่อตั้งแต่โมอย่าเฝ้าเป็นคนรู้ผิดเหตุผิดข้องให้ไปตามทำน้องอาจารย์สอนอาจารย์บอกอย่าเป็นคนปอกหลอกป่าบ่มีอาจารย์เพิ่นว่าเรียนนำพอเพิ่นว่าขอนำครูผู้ใดรู้ผู้นั้นได้ทุนไว้จังแม่ดีคุณครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์หูจักนั่นหูจักนี่ทุกอย่างบ่เคยเสียส่วนผู้ขาบ่เม็นสีลืมครูสิเถิดทุนหมูซะไว้บ่คือคนบางคนเพิ่นสอนมาได้ดีแล้วลืมความหลังบ่ตั้งเที่ยงลำจนมีสื่อเสียงจากไปสอนไว้แต่เข้าบาดความเพิ่นยุ่นดาวส่วนตัวผมพี่นั้นน้อยดาวเหนือบ่เคยคิดก้าวดาวดูถวยเสียหายสาธุหรือพอผู้สังวันน้อยดาวเหนือพอผู้จารุณน้อยดาวเหนือให้แนมน้ำส่องทั้งน้อยแกงให้เป็นเสียงเทียนไตเป็นเสียงไฟแจ้งสว่างไล่ครูบานำทางเป็นเสียงไฟเดือดส่องแจ้งให้ลำลองเมื่อลามวันดีให้ลำลองโอ้เมื่อลาวันลายเดือคนฟังโอ้ยไปเรื่อยโอ้ยน้อลันนาถูกยกไปเนื้อเก่าเท่าเนี้ยเสียงลูกเต่าบ่ลืมคุณพ่อคุณแม่ผู้เลี้ยงมาพ่ายใหญ่บ่ลืมคุณครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทผู้เพิ่นสั่งเพิ่นสอนวิชาความรู้คือหมอหลองหมอลำให้ผมมาพี่นั่นหน่อยดาวเหนือได้มายืนบนเวทีแห่งนี้เอาถือว่าช่วงแรกแหกหมานบ่ท่านเบาไปหลายถือว่าล่องเชียงล่องไม่เขาใช้กันมันดังแห้งหรือบอหรือว่ามันสีดังคอยไปหรือบอขันจะได้จังคอยบอกลูกเด้อแม่เด้อเอาตามสั่งละเมื่อนี้เพราะฉะนั้นแล้วหันไว้มาทั้งอาจารย์หมอแค้นสมรักน้อยบุ้ยหวานซ่อนทั้งหมอแค้นทั้งหมองัวมือนี้ผู้ใดสนใจทับงัวเด้อเพิ่นนี่งัวผู้เถิก
คันทับงัวนี่เสียเงินแต่ว่าทับคนนี่ทับฟรีบันทอ ได้ก่อนแม่โอ้ขันทับคนมาทับแม่นั่นลูกไปแล้วทับคนนี่ทับฟรีมาท่าน แมนครับทับคนทับฟรี่ขันบัติดนี่ขึ้นมาทับให้ไม่อีกฟรี่ครับ โอ้เนี่ยนอนแต่ว่าแต่บางงัวนี่เสียเงินอยู่แม่นปะเอ้าบ่ว่าหลายใหญ่ห้างบัดนี้ซีเต้นจังน้อยสักคนหมอแค้นมันตะเวียนอยู่อย่าเฝ้าใส่กันปันไหนคอยเปลี่ยนคอยไปสักคนเมื่อนี่เขาก็กระไดออกบ้านมาตั้งแต่วันที่1 ตุลาคมเข้าบ้านเที่ยหนึ่งวันที่17ออกมาอีกเข้าอีกวันที่26 ตุลาออก27 ตุลาเงาจะมาหอดเมื่อนี่มืออื่นจังเข่าไม่เข้าเมื่อนี่โอ้ยมืออื่นได้กินเข่าบ้านอยู่ดอกบ้านนี่ไปหลายบ้านก็ได้ไปพ่อหลายหม่องหลายบอลกินเข่าไม่ได้กินบ้านเจ้าของจักเถียวตะมันสีถ่วมมาตะมันสีแรงเนี่ยเอาหันนี่เพราะว่าแล้วย้อนละยังเดินก็สิดันดอนดงนาปาราบงบันสนาบักนั้นลันเดือเป็นเดินก็นำมังเก่าญาณยังพาผู้สาจารย์ท่านนำมูเก่าเดียวมาเที่ยวดันดงดันในรินท่านข้างนั้นสะพอแตกตาสมุดนั่งซื้อไหลสุนลุ่มดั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 นลุ่มพันเรือกินทะเลกินพันปีจักปลาหนังซื้อจีนมันละกับได้ไปใหญ่ชนจมฟังลาพยงยังดันบงวานคงสานะดวงจากสู่ไตยานไปอาจันดงตั้งหนังซื้อจมบังบังลงบังบังวังป้านนุ่นสวดสันติเลยตั้งต่างหลับรองจางนั้นเดินสร้างเกินฟังคนมาจังได้เป็นน้ำหมูตัวลมต่อลมเต่ากูสะโลสันเต่าคนละมาต่อยังข้าวนั้นแล้วดันฟังซองแจงยังดันลงดันเมืองอันนั้นซึ่งเมืองไว้สันดีเจ้าเศรษฐีทำบุญทรงไว้สันสางถึงมองไปกะถึงมองไปกะทะเลปังวังวังนั่นนั่นเด้อนะโมโมโลใจสู่โมโลมมุมงานบุรีเรียนไหลไว้เพียงยังเดินยังไว้กันอย่าประทับทางยังละพูดยังตำปลาลุ่นซ้อนยังอ้วนชนทันละอยู่ซ้อนลมซ้อนสาบปาลัดที่มาละครับผู้หับลุงต่างน้ำมือสั้นรู้เรื่องแม่นเลยตามมาลงตามปอดปูแล้วยังป้องฟาดปงนั่งน้องซองดูเต้เดินบอลเดินละนั่นลุมปนในโมนะโมสาบตายับเดินละน้ำฉันกันมาทั้งเจ้าวิญญาณไม่ต่อทั้งน้ำมูตัวบาจานตะก้าเอินก่อนแก่มาจะไหนบัดนี่ไรบัดนี่ไรหยุกย่างเดินไกลเห็นละใบพันผัดปาตันดิมบันสาเรือลานหน่อยท่าน้ำมวยเจ้าต่อยันตะยอดเพราะว่าผู้ใดพ่อนั่งโอ้ที่หน้าดวนแค่ส่วนเล่ก่อนก็นั่งเลี้ยวสวดจักบาทนี้โอ้ยนางฟังมิดฟังมีปันใดโทรทัศน์สีไม่แต่เดี๋ยวนี้เอาขอเสียงผู้สาวมากมวนนี่โอ้ยอยู่ทั้งพี่หลายกระมูห้องแห้งกระมูทั้งพี่กระไดขอเสียงคนบ่มีผัวนี่ว้ายมาที่มีแม่ห้างแม่หมายหลายแถวบ้านเฮาดิแม่โอ้ยอ่อนซ่อนหลายขอบคุณหลายๆเสียงตบมือคือเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญคือกำลังแรงใจปาดีพร้อมลบตบมือกันเรียบร้อยแล้วเลิกง่ำย่ำดีเก่าดีชิบดีเป็นหน้าที่ของลูกเต่าทำงานตามหน้าที่จนหอดเวลาเอาเพราะฉะนั้นแล้วใส่แค้นแล้วก็แล้วอันไว้มาทางอาจารย์นักดนตรีสักก้อนมาเนี่ยพร้อมเพื่ออาจารย์บอมอันพร้อมแล้วก็สีมาลึงตึงตั้งเขาใช้กันมึงก็ดูอย่านั่งตบมือซื่อเขาสิมาพ้นยันผัวใครบ่พรแสดงว่าผู้นั้นยันเมียใครบ่พรแสดงว่าผู้นั้นยันผัวใครบ่ยิ้มบ่หัวนี่สินกับบ่หลุยเด้อสาวหงคว้างอยู่สายอยู่ตั้งไหนโอ้ยเสียทีป้าบ่ทีมงานสาวหงคว้างเอาเด้อผู้นี้ลำพอเอาเด้อผู้นี้ลำเมียละครับเป็นจังสนาคุณพอสัตเตอร์บัลลังก์นะเด้อเป็นก่อนละแม่นเป็นก่อนที่ต่อถึงตำลือมาที่เดิมเป็นก่อนที่เราละบังบันมนเดิมเป็นคอเราละบังบันมนละไอ้สัตไทยเด้อเราเป็นพี่น้องทิ้นน้องละบังเลี้ยงมวนดีมักจังฉันละบัวตั้งผมตกเรือเมียละผู้ดีบ่ดีแม่ดีวันลำบัดนี้ดีพอดีสัตว์ฟังไว้ฟังเอาแล้วพอเอานั้นน้องเป็นฮันนี่พอดีแต่จำได้โอ้ยคนเก่งมันเป็นตาแท้แก
ก้มแดงงงตรงยกคนเนี่ยไว้ผมหนามาเป็นสาวซ้ำหน่อย แล้วเพิ่งเป็นสาวซ้ำหน่อยล่ะคอยว่า แต่แม่นเลี้ยงลูกนี่ว่าเป็นสร้างเนี่ยเล่าเนี่ย ขอบคุณหลายๆเด้อผู้สาวเด้อสำหรับดอกกุหลาบแดงเอาหันลาขนมพื้นใดเป็นลาขนมสมน้ำมันนึกนึกเด้อไม่เอาถึงนักถึงเกียร์ละถึงเกียร์ไหลเร็วหุ่นป่าคนซื้อเด้อมองไว้ละแม่นไปตาผู้ใดมันต่ำสางคนซื้อเด้อมองเป็นเจ้าเด้อว่าเป็นสั่งทางยันมองแหกมันพ่อประท่านห่อนก่อนประท่านแอนจำรถไฟกำลังออกจากสถานีหาความดังประท่านมีหาความดีประท่านใดเอายิ้มเนี่ยเด้อผู้ก่อนกระไดย่าหนาปวดยึกหัวว่าซ้ำเศร้าเลยทอดเอาเด้อคนนี้ลำพอเอาเด้อคนนี้ลำเมียเด็กมาเพื่อเด้อทำเป็นปันนี่ตั้งเสียงหยาตั้งเสียงคืนห่วงห่วงเสียงโซ่อะไรแกงสูดอะไรติดแต่พอแล้วตันคนเบิดปั้นมาโดมาเบิ่งคนเบิดปั้นมาโดมาเบิ่งคนลำคนเสือว่าลำเขาใช้กันขวาแกนเอ้ยจันแล้วจันแล้วจันมาแกนน้ำตาลำดื่มเมียมาโดนน้องลาผู้ใส่แกนดังจนลำแกนเกี่ยวประทับลำลิงตรีเด้อลุงเด้อลุงเด้อลุงเด้อลองเบิ่งมันหยิบผ้าหรูบ่นเอาไปว่าถือมาตั้งแต่วันที่1มันก็หยิบผ้าหรูดอกอันที่รู้กับมันหรูมือนี่แหละคิดว่าจะมาแกนกับแกนแหนบอ่านปลาลูดเอาหันนี่ลำเดิมแม่ว่าสิโอนบ่ยันกันใส่แขนตัวเสลียนเด้อแม่นลอยสอดเพียงมาเต็มปูจักไฟทำเด้อแม่นแต่กี่แม่นแต่เจ็บบ่เดินเอาเล่ามาหากเวลามือเด้อแม่นได้บ่แม่นได้บ่เข้าป่าไว้หนาปีนั้นเดือนละสิเมื่อนั่งลัดป่าพุ่งลุงอ้อยเสียงน้าหน่อยบุตรร้อยกลางทุ่งละบ่หยุดยุงยักกะเจ้าหันโตแกนแดงแดดวัวตะวันไว้ลุงเลี้ยงไปแกนหล่อเบิ่งมันกันท่าดูกันหน้าเด้อแม่นคันจุละแม่นคันจะบ่ได้เอาในป่าเด้อลุงเด้อขอเสียงแม่ครัวหน่อยโอ้ยเนี่ยกินมีตาเนี่ยแซ่บจะมาเสียยังทั้งกินทั้งลบด้วยประกอบขี่ล้นใส่หัวเอาไปตั้งไว้ก็ไปตั้งใส่ต้นประกอบ10 นิ้วผมขอกับตา10 นิ้วผมขอกับตาเสียงจากกับพี่นั้นรอเพลงส่งมาเป็นลำจงได้เมตตาเป็นลำจงได้เมตตาช่วยการุณาเจียผมนานๆเสียงหวานละมาลำคนใหม่อันเป็นไผ่ซึมเศร้าสิเป็นเงาเลยบ่สว่างเงาเสียงเพลงเสียงลำแกงห่วงที่สุวรรณเก่าให้พันให้เสียงยังไม่อ่านปากกายบางตุงพี่ป้านาลุงช่วยเจียผมด้วยพี่ป้านาลุงช่วยเจียผมด้วยโอ้ยคุณพ่อเรามาตะว่าปีบัวเด่นเรามาฟังหมอลำจงได้เมตตาช่วยการุณาผมไปได้ป่วยแต่ลำช่วยเจียผมด้วยแม่นผมจำมวยผมไม่ลืมปากใจคอยเชียเดินทางพี่นั้นที่มาเริ่มความต่างละที่นั่งเสียงยังตื่นต้องมาตื่นต้องให้เสียงหล่อต่อเพลงมาเสียงส่งมาจากแฟนตัวราทุกคนเมตตากับผมบ้างมิตรรักเมตตากับผมบ้างกระผมบ้างเป็นลำจ
จงได้เมตตาช่วยกรุณาผมไปได้สวยแบนลำช่วยเกียร์ผมด้วยแม่นผมจำมวยผมไม่ลืมป้าคุณให้มาเชื่อเดินทางเนี่ยพี่นั้นที่มาเริ่มพวกกันพี่นั้นเสียงดังคือกองให้เสียงหล่อต่อเพลงมาเสียงส่งมาจากแดนตัวลาทุกคนเมตตากับผมบ้างรักเมตตากับผมบ้างกระผมบ้างฝากไว้เป็นลูกในบ้านเป็นหลานในสวนกับคนกับแม่เด้ออดใช้เงินกินข้าต่างขิงอดใช้เงินกินลิงต่างกระต่ายอดสะเบิงอภินันหน่อยดาวเหนือคนผู้ให้สร้างพ่อผู้เปิดดีช่วงนี้ไว้ปงไว้ลงสะกอนสลับซับเปลี่ยนให้หมอลำไฟยิ่งมาบอกกับพี่กับน้องกันหน่อยสะกอนเด้อขอบคุณหลายๆนะครับส่วนให้เจ้าของนี้ผู้มาก่อนก็ได้เอาไปเปลี่ยนสูตรกับบัดนี้เด้อขอยอยากเห็นคือกันล่ะแล้วสิเปลี่ยนไปใส่สูตรใดบาทยาเอาล่ะฮานี่ขอกราบไปคุณพระขอเดชะบารมีละคุณภาษีอริยะคุณพระคุณสงฆ์คุณแก้วสามประการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงมาดลบันดาลทั้งคุณศีลคุณทานคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาคุมจงมากุมมาบังให้มากังมาเลื่อมหมอลำเนื้อไว้โอ้ละนอนนนเฮ้ยสองมือยกใส่เก้ากลมกาเพื่อละวาสาธุเด้อคุณพานอพุทโธองค์ลำเมื่อเดมาลำลองฉลองบุตรคุณพ่อคิดอันใดก็ให้พ่อเห็นแจ้งสองอธรรมไหวไปหมดถูกกรรมคุณพาอรหันต์ให้มาปันละวิทาแบ่งภูมิความดูเมื่อเดมาลำสู่สิ่งก่อนราธาให้มาสู่ผู้ขายอะไรกลางห้างนี้ผู้ขาลำมือนี้ยกคอย่อแขนให้ถือกับเสียงแค้นแต่บ่น้ำจำได้สิละไม่ลำสาลีละบทบาทให้สามารถเก่งกาเมราสาหรือให้คุณสาออกลือเด่นเป็นบ้าว่าทำลงเรียนเหนือว่าตลอดนำในบ้านอย่ามีมีหันกันรับรองเอวนิดจากงานหนึ่งแล้วงานหน้าก็อย่าเสียให้มีผู้เอื้อเพื่อสู้ซอยงานหลังให้คนฟังย่อยกว่าลำพ่อใส่ไปลำใส่คนยองลือสะสมสื่อให้คนลือตัวมาไอ้ไทยเฮียนจะขวางได้เดี๋ยวนี้โอ้ยแต่คำวัดยางคือขวางใหญ่เนี่ยละเฮ็ดเอาได้บาทที่เนี่ยคนอย่างมาตาอากแต่แม่โอ้ยอันนั้นคนขวางใหญ่เนี่ยแม่นถือกสิแม่ว้าแม่นใหญ่หลีใหญ่หลีแม่นโยแม่ใหญ่ใหญ่มาอย่างเบิดแล้วป๊าดอีแม่สองมืองมจางเอาโลดเบิดแล้วตีแม่เบิดแล้วแม่ไปเอามาใหม่แม่ข่อยคืออยากอายคนแต่ฮะนี่เอามาให้มันแล้วมันถั่วซะแม่มันอยู่นี่3 คนได้เบิดแล้วผมขึ้นมารุ่นผมบ่ได้ผมอยากอายแล้วกำลังไปเอาอยู่จะฟาวหลายเฮ้าบ่แม่งเงินเล่าเดี๋ยวแล้วไปขอผู้อื่นมายี่แม่เล่าให้ผู้ใดยี่แม่เสียแดงฝากมากแต่ทานอย่างคนใจใดมาปวดมาก่อนจูบกันมันเกิดความลูกแต่มันเสียดข่อยได้เท่านี้ไอ้ล่ำต่อว่าวายก็ได้ดอกเงาไปโหลดโอ้ไม่เฮ็ดบาปไว้เนาะขอดใส่ละแม่บางหันวายบ่แล้วดอกคู่มือนี้พ่อใส่กับล่ำไปเลยมีผู้ใดหูจักน้ำเมาดอกเนาะ
ให้คนลือแตกจนหาดำจนแห่ตาม10 แม่น้ำสาวแม่น้ำได้ยินฮอดมาหาสาราทุกคนครูบาผู้สั่งสอนความรู้มาสู้มาทำอายามล้ำยามลองให้เป็นก่อนของน้องฟังแนวมวลหูเพิ่นนาจะนาพวงพันผู้ที่สอนความรู้สอนว่าสอนก่อนผู้เฒ่าฟังลืมนอนนั่งนำจนแจ้งยามผู้ขาแสดงคอยครูบาขานำมาอยู่ซอยให้ผู้เบาซ้ำหน่อยหลงเอิญแม่บักคำคุณภาษีเลิศลำรัตนาไตสามให้มาเสียก่อนลำมอนปานตื่นน้ำอย่าไม่ย้ำขัดของสามองใส่ปานแว่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวแค่นำปองซอยดึงให้ผู้ฟังทราบซึ่งย้ำก้าวก่อนแถลงสีแสดงแนวได้ให้ก้าวจะจงตันปฏิพันธ์ความบอกให้ไหลมากกว่าน้ำแกงตั้งแต่เว้นสอดแจงให้หนักหนาตื่นทวีผู้ขาลำอยู่ในสถานที่ชุมนุมคนละพระพุ่มอาก็รักษาเมืองบ้านจงมาบรรดาลให้คนละฟังสอดหุงให้ยาป่ายาลุงทั้งพ่อแม่ละพี่น้องฟังแล้วมนใจคุณบิดามารดาให้มาอยู่ใกล้ใกล้อย่าไหลห่างบ้างป่าทั้งคุณทำคุณพาตลอดผู้บาพองมาซ้ำมาเสียงลิงแนมสอดส่องตลอดที่แลกน้องไก่ไก่ผู้สุคนพวกพ่อตู้แม่ส้นเกาะกาไปหมดผู้ละที่มาในงานอวมบุญในวันนี้ขอเจริญย่อเนี่ยบ้านผมก่อนก้มกราบบางที่มันอาบสาความเบาแต่ละตอนกะยาเก่าเดือดร้อนฟังก่อนนะโหสีทั้งพระสงฆ์องค์ชี้มาสักการขอนอมพระบากรลำอีเมียทั้งนี้ทั้งสัวมันเลยเป็นเอเล่กว่าเราเอาใส่กันแล้วก็เราเอาใส่กันนะยกแหลกแหกมันเด้อแม่เด้อไหวอ่อย่อคู่เป็นหลักการธรรมดาเป็นหยังคือต้องไหวอ่อย่อคู่สะก่อนเพิ่นว่าสิทธิผู้ใดบ่ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์แสดงว่าสิทธิผู้นั้นสิบ่เจริญแม่นเจริญไปได้ก็เจริญไปได้บ่โดนเพราะฉะนั้นแล้วคุณแม่พวงพันเสียงเมลัยคุณพ่อวีระโชคคำกองผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่ลูกสาวลามื้อนี้ผู้ขาขอยกไว้เหนือเก้าเท่าเนื้อหน้าภาคต่อร่องลงมากราบนมัสการไปยั่งพระเดชพระคุณพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกองค์ผู้เพิ่นเป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ในงานคำขึ้นมื้อนี้พร้อมไปด้วยบ่ว่าสิเป็นผู้รักษาการรักษางานหรือว่าสิเป็นท่านผู้นำของเฮามื้อนี้ถือว่าขอบคุณกราบสวัสดีไปยังท่านผู้นำสุขุสุคนพร้อมไปด้วยพ่อแม่พี่น้องบ้านโศกกาวของเฮาพี่น้องบ้านไก่บ้านให้บ้านเล่าผู้สาวและผู้บ่าวข้าวเจ้าและข้าวเหนียวที่ให้เกียรติมานั่งฟังฟังล่ำมื้อนี้พิเศษโดยเฉพาะท่านเจ้าภาพของเฮาคุณปีเตอร์พลเยี่ยมครอบครัวทองอุยมื้อนี้ถือว่าได้มอบความสนุกสนานให้แก่ชุมชนบ้านโศกกาวดาวเรื่องของเฮาขอเสียงปรบมือสวดเป็นเกียรติให้แก่ทั้งเจ้าภาพของเฮาแน่เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตมื้อนี้ค่ะเฮ็ดบุญมื้อนี้เบิดเป็นแสนกะบ่ยานเบิดเป็นล้านกะบ่กลัวเฮ็ดบุญแล้วกะบ่แล้วพี่น้องอยากให้พี่น้องเฮาได้ม่วนได้ซื่นจ้างหมอลองหมอลำมามื้อนี้เกือบ30ชีวิตมาให้พี่น้องเฮาได้ม่วนได้ซื่นกันเนาะเอาถือว่าสิเป็นจังไดมื้อนี้มาในรูปแบบลำก่อนประยุกต์สิมีทั้งลำใส่แค้นทั้งยาวทั้งเตยทั้งเพลงแต่ว่าสลับสับเปลี่ยนกันเด้อแม่เด้ออาจสิบ่ทันใจผู้มักฟังลำปานใดอาจสิบ่ทันใจผู้มักฟังเพลงปานใดเพราะฉะนั้นค่อยๆสลับสับเปลี่ยนกันไปจังสี่อยู่เบิดคืนนี่ล่ะแม่เอาบ่ทันเว้าหลายใหญ่ห่างยกแหลกแหกมันหาหมองปงมองลงไปซะก่อนเอาหมอลำครูทั้งลางกับเกี่ยวกันเด้อแม่เด้อจ้าเมื่อนี้หมอลำ2ครูเด้อแม่ทำความเข้าใจผู้ใดอยากเบิ่งครูเทิงกับเบิ่งนี้ใครอยากเบิ่งครูลางกับเบิ่งทั้งลางแต่ให้ว่าจะเสียแดงกับสมพูแล้วก็ใส่นัดกัน
ละฮันนี่ขนมซ้ำนี่ตาก่อนโนลุงสิจุงก่อนหลังผมบังมันเดินเดินไปหน้าหาก่อนมาต่อเดินไปหน้าหาก่อนมาต่อเอาละโนฮันนี่ตั้งไว้บ่เนื้อฮันนึกมากเลยว่ากาดพายเผยสิไล่เดินหนุ่มกระเป๋าไปแค่น้อยฮันนักเสือไล่ซอยเอาแค่เสียงพอยสาวนั่งเจ้านี่แม่นเขาใส่นี่ไปท่องป่าไม่เป็นหันที่ทันละผู้ออกจากทางก็เลยลำแลเลียวมีการยอมหั่งบางแค่ทางกลางดาวจังละว่ามือขวาหนาวลำหล่อนหอมหัวคือนั่งเดือดังมือพี่สันมานั่งนองนั่งเศร้าดงเอ้ยดงมึงสร้างหอมอดเอามีตั้งแต่แนวเดียวสาวนางเดียวทางลาดป่าพงดงกวงสกุณามันตรงพระเอ็ดดันป่าหรือแม่นเสือซาสังละน้ำเป่าปีหรือแม่นเสือซาสังละน้ำนอแนวคนจังในเอาต้นเขียวผู้เดียวเที่ยวนั่งหัวได้ยินเสียงน้ำมาเดินดันต่อยอนั่นนาขยขายกย่างใหญ่เดินเลยบ่เศร้าได้ยินเสียงนกเขาแจ่มบางอ้อหลอมันมาอ้อยขันงาให้ทั้งห้องบัดฟังไปฟังมาว่าเป็นเสียงชายเป็นบาดังเอ้ยท่าไอ้เน่ว่าเป็นชายแท้มาปลูกหาสาวนั่งหยุดอยู่ท่าข้างหนึ่งเลยหายนกตายไว้มันตัวหลอกกูเดินซาเสียงกระทาทั้งน้ำอ้อยก้อนนกว่าที่มาลัดพัดบาของแตกต่างนกอันนี้มันสร้างมาเก่าห้องฟ้าตักของละผู้ใดนอปักเสียกปลายผู้วูสูงสังจาคำนั้นเป็นตาหนาในดังไก่แต่กันก็เลยดันเนินไปซาเดเล่นแทนดีไว้ก่อนเท่านั้นนาปกมือสวดในโอ้บ้านโศกกาวชอบเต้นย่างเดียวปาดแม่นเจ้ากินเหล่ากายอย่างแล้วกู้มวนก็มูแต่แม่โอ้ยเอายกแรกแหกมานคุณแม่เป็นธรรมดาคอยยับขึ้นคือจังใส่เกียร์มอเตอร์ไซค์เนี่ยห้องตะเกียร์หนึ่งเนี่ยเอาวันที่ในสมุนีล้ำประยุกต์เป็นยังไงมีดนตรีเข้ามาหลายชิ้นหลายอย่างเอาอาจารย์นักดนตรีสิเจ้าใส่กันร้องเมืองจะเป็นเหล่าหาวบ่มูคักซ้ำมือเนี่ยถ้าซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่ช่วงเป็นสาวเราสิซ้ำไหนเนาะเอาได้ยินนกลงหันบ่ลำอภินันว่าผู้ใดบ่ป้อนผู้นั้นยันผู้ใดบ่ป้อนผู้นั้นยันหัวผู้ใดบ่ยิงบ่หัวหนีสินกับบ่หลุยพนาแม่ขอเสียงสาวๆด้านหน้าลำโพงหน่อยค่ะจ้าโอ้ยต้องผมจังได้มาตาหาแขกคนเด้ฮะจ้าให้หมอแค้นมาเอาหมอแค้นโอ้ยวันนี้ให้เฮียนหมอแค้นนี่เนี่ยแต่มาตาหาแขกเอาละฮะนี่พอเขาเร็วสักก่อนแอลพอคนเดียวนามาบ่เคยได้รับเป็นไงเจ้าให้กับวงเราก็ไปเดียวเจ้าได้เลือกใส่จังหวะเจ้าได้เลือกใส่จังหวะให้มันเป็นสังสาหมอแค้นสังสาเมียเบิ่งเอวหมอแค้นสังสาหมอแค้นสังสาโอ้ไผสิสู้กันแล้วมันบอกแม่ผู้ดำปักประจันของปากผู้ยืนอยู่ได้ละเป็นนาอยากสิอมคือหลายจมเสื้อลายได้ละเป็นพันแอร์พันแค่ละแม่เป็นไม่นอพออยู่มาหัวจักขึ้นในเด้อพี่คออยู่มาหัวจักขึ้นในเด้อพี่ไม่ทายมันใจน้องมากละท่าน
คงหาวินไม่ใจสองยาพัดคงหาวินไม่ใจสองให้ประคบความรักหักที่เอาเป็นเงินหอมติดดองนะจ๊ะคนนี้ติดดองนะจ๊ะคนนี้จะให้คือสีห้องหัวใจให้คือสีห้องหัวใจวายรีบไปวายรีบไปสมัยหัวใจไม่ช้ำสมัยหัวใจไม่ช้ำเป็นเธออย่าหาว่าใจดำเป็นเธออย่าหาว่าใจดำเจ้าขนมจะนั่งสีห้องหัวใจหากใครได้ยินเสียงละหากใครได้ยินเสียงละที่นำบัตรประจำตัวไม่ต้องกลัวเงินทองค่าดอกทองมาเงินบัตรประชาชนประกันเงินบัตรประชาชนประกันเงินทองของมันไม่สำคัญอะไรไม่ว่าเจ้าจะเป็นใครไม่ว่าเจ้าจะเป็นใครถ้าหากสนใจให้เร็วไว้ในนะถ้าสนฉันมาไม่เกี่ยงดอกนามาโรงมาต้องการเงินส่งน้องขอรับรองด้วยใจจริงๆในเกียรติของลูกผู้หญิงในเกียรติของลูกผู้หญิงน้องขอรับเดียวไม่มีเปลี่ยนแปลงขอรับจริงไม่มีเปลี่ยนแปลงพัฒนาการจริงแท้ยาแท้ๆต้องแน่ดอกเพียวรักษาหมอลำผู้นี้รักษาสุนิสาผู้นี้ชนะเป็นสาวคันได้เป็นละพ่อเมียเป็นปลาน้ำมือพัฒนาชอบเป็นดื่มเอาให้อึ้งละพ่อลุงแม่ป้าให้อึ้งละพ่อลุงแม่ป้าเห็นป่าเป็นทอกก็อึ้งเจ๊เป็นสังว่าได้เป็นน้องบ่ได้เป็นสังว่าได้เป็นน้องบ่เขาต้องให้รอให้รอไปต้องไปต้องไปให้จองไปอย่าลืมเด้อแม่เด้อผู้ใดสนใจลูกไผ่หมอลำให้มาจองไว้อยู่หน้าห้านเด้อมื้อนี้เด้อ เอายกแรกแหกมันคอยนับจังหวะไปเด้อแม่เด้อยกสองกะสิเขียวไปให้อีกก็พูดหาฟังในคานยกสองกะสิล้ำให้ฟังเด้อแม่เด้อชนะถึงขาหน้าบนละชนะถึงขาหน้าบนพี่น้องทุกคนแบกหัดแบกไข่คนต้องออกมาร้องถึงในคนต้องออกมาร้องถึงในไม่เคยจำได้เพราะเราชาถึงเอาเสียผ้าถุงแล้วผ้าถุงกันละผ้าถุงแล้วผ้าถุงกันละมันตกแดดออกกันท้อมันตกแดดออกกันท้อแล้วไม่เคยกังวลละสนใจดอกเนื้อเด็กก็เกิดเป็นคนชนะเด็กก็เกิดเป็นคนชนะใครดีจะมาช่วยเราทำนายลำบากแค่ไหนก็ต้องยอมทุกคนแค่นั้นก็ต้องยอมทุกคนเอาถอยละทอนละเอาถอยละทอนเอาเนี่ยจะถึงคราวเก็บเกี่ยวแล้วนะนี่แหละชีวิตเธอนะนี่แหละชีวิตเธอนะหน้าตาเป็นสวยไม่รวยไม่เก่งแต่มีรถเก๋งเหมือนคนชาวกรุงมีรถเก๋งเหมือนคนชาวกรุงชาวนาชาวกรุงชาวนาชาวกรุงมาคือชาวกรุงดักรันปานใหญ่ๆมีแต่ละแทนคุยบักตูบักตูเอ้ยบักตูบักตูบักตูเอ้ยบักตูบักตูกันพอดังนี้แม่งไฟแห้งเคยเป็นแปลงทำมาแต่ก่อนเกษตรกรชาวนาชาวไร่เศรษฐีเมืองไทยเพื่อเฮาแล้วปรบมือเสือนๆให้แดนเซอร์หน้าเวทีแน่สุดยอดเอายกแรกถือว่าวอร์มก่อนเด้อแม่เด้อบัดที่นี่สลับซับเปลี่ยนให้หมอลำฝ่ายซ้ายนำกันแล้วกัน